ของเราข้อความที่มีเสียงค่ะชีวิตประจำวันเราเจอเรื่องแบบนี้ก็บ่อยขอแค่จำไว้คืออะไรวะคำนี้เนี่ยข้ามโอเคการสื่อสารเนี่ยควรที่จะชัดเจนเธอเก่งมากจริงๆให้กำลังใจไม่ใช่ประชดประชันไม่ใช่รายการ Level Up รู้แล้วรู้รอดทุกวันเสาร์เวลา 18 นาฬิกาทาง ALTV ช่อง 4 ทีวีเรียนสนุก